ก็กราบสวัสดีทุกคนเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับหัวฟลูแล้วก็อยู่กับในรายการแมวเบื่อโลก EP 2นะครับบังคับมันจังเลยนะฮะโอ้ยเฮ้ยนอนเฉยเฮ้ยนอนเฉยนะทุกคนแต่มันเล็กไปหน่อยนะโอ้ยน้องคันโอ้นี่นะครับนี่คือเป็นแมวชื่ออะไรนะชื่อเมียวนะครับผมซึ่งเป็นแมวโดนเขาโดนปล่อยทิ้งนะครับผมก็เลยรับเข้ามาเลี้ยงต่อนะครับผมแล้วนี่ก็คือของนะครับที่ไปซื้อกันมาแล้วมีอะไรบ้างให้ดูของมาดูซิมีอะไรบ้างทำบาปน้องโอ้มันรัดเกินน้องบอกโอ้อะไรเดียวโอ้เกินไปน้องบอกร้อนตับแตกมนุษย์ทำอะไรเนี่ยได้แม่โอ้โคตรหล่อโอ้โคตรหล่อโอ้เวลี่กูดไหนลุกขึ้นไหนไม่ได้ดักก่อนไม่ลุกเลยเดี๋ยวเราไปดูของที่เราซื้อมากันเลยนะโอเคเราได้ซื้ออันนี้น้ำนะครับผมที่ใส่อาหารของเจ้าเหมียวนะซึ่งอันนี้ก็คือจะมีน้ำหมุนนะเอาของมาหน่อยจ้าดูนะหน้าน้องหัวเอาไว้เอามาของมาสินี่กระปุกน้ำยุใส่เอามาไข่ไส้แม่รู้เรื่องเลยเนี่ยอันนี้คือกระปุกน้ำน้องแมวครับเราจะใส่เราได้ซื้อนี่ครับซื้อปอดแป้งสบู่แห้งนะก็นี่ปลาเส้นนะครับผมเอามาอีกแล้วก็ชุดเอาไว้พาน้องไปเดินนะครับไม่รู้น้องจะไปเดินที่ไหนแล้วก็กระดิ่งแค่นี้หมดแค่นี้เนี่ยฮะหมดแค่นี้ใช่ไหมลูกดูใส่เสื้อโอ้เกินไปและนี่นะครับทั้งหมดที่เราได้ซื้อมาเราจะมาลองใส่ให้น้องป้อนปลาเส้นน้องเอาเข้าไปเอาไปนู่นโอเคเดี๋ยวเราจะกระดิ่งนี้นะครับกระดิ่งเราจะเอาไปห้อยนี่คือการทารุณสัตว์นี่คือสายจูงใส่ผิดทางโอ้เกินไปก็ต้องเอาวันนี้ลงข้างล่างเธอโอ้ดูดิโอ้ถอดออกให้เหมียวเลยนะโอ้เกินไปดูใส่ก็ใส่ผิดทางดูทุกคนดูเอานี่นะนี่คือปลอกคอหมูอย่างที่เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ให้เหมียวเดี๋ยวนี้แกว่าแล้วมันแปลกๆว่าเนี่ยงงน้องงงทำอะไรปะน้องงงโอ้ยเห็ดอย่างเนาะมันดีถึงมนุษย์ดูความหล่อดิโอ้หล่อจัดโอ้แมวเซเลบน้องก็หล่อโอ้โหคนเท่ดูสิโอ้คนเท่โอ้เวลิกูสวยเฮ้ยยังไม่ได้ใส่ไอ้นี่เลยโอ้โคตรหล่อโอ้โคตรหล่อ
โอ้โคตรหล่อเลย ดูหน้ามันทำอะไรกูเนี่ยกูหล่อตอนนี้โอ้โคตรหล่อเฮ้ยนี่มันแมวเซเลบมะนี่เฮ้ยมันหล่อจังเลยอ่ะโอ้หล่อจัดโคตรหล่อมากเลยลูกโอ้ very good โอ้หล่อจังเลยเอาไปไหนละโอ้โคตรเท่ครับไหนโคตรเท่ไหนดูไหนนะโอ้โคตรเท่เอ้ยโคตรเท่โอ้โหโคตรเท่โอ้โคตรเท่อะโคตรหล่อหล่อไหมโอ้โหหล่อไหมยาวนี่หล่อไหมหล่อเอาการโอ้เวลิกูดเวลิกูดโอ้อย่างเท่โอ้อย่างเท่ครับว้าวโอเคนี่นะสวัสดีครับรู้สึกว่าจะผ่านศึกไปเยอะนะครับแมวตัวนี้โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกัน EP หน้าครับแมวเบื่อโลกเลยจ้ะเนี่ยสวัสดีครับหน่อยอ้าวจะไปเจอกันบ๊ายบาย